รถไฟที่แพงที่สุดในโลกค่ะแรงงานเสียชีวิตไปเป็นพันคนเลยนะคะท่ามกลางเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่ค่ะเลยป้ายค่ะเดี๋ยวมารับเหรอลืมกดอัดลาออกจากการเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวนี่ตอนนี้นะคะมินอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีค่ะกำลังจะขึ้นเส้นทางธนบุรีน้ำตกไปเที่ยวที่กาญจนบุรีค่ะรอบนี้นะคะจะพาไปดูเส้นทางรถไฟมรณะซึ่งเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์แล้วหลังจากนั้นนะคะจะไปที่สังขละบุรีค่ะนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกเลยว่าหลังจากที่ผ่านมานานมากนะคะก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะทั้งคลิปวันนี้นะคะมินจะใช้ถ่ายด้วย Galaxy S20 Ultra 5G ค่ะรีบไปซื้อตั๋วดีกว่าค่ะเพราะว่ารถไฟจะออกตอน 7:50 ตอนนี้ 7 โมงกว่าแล้วช่วงนี้ก็คือเหลือรอบเดียวถ้าพลาดรอบนี้ก็คือหมดกันไปค่ะนอกจากตั๋วที่ได้มาวันนี้ก็จะได้เอกสารการเข้าจังหวัดด้วยค่ะนี่เป็น new normal มากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปรอรถไฟกันค่ะมาแล้วค่ะตั๋วอยู่ไหนอ่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ๋อเจอแล้วค่ะยับเฉียวตอนนี้นะคะก็จะมีการเว้นระยะห่างการนั่งอยู่ในรถด้วยค่ะเหตุผลที่มินไปที่กาญจนบุรีเหตุผลแรกคือมินคิดถึงการเดินทางในช่วงที่ผ่านมาเราก็ร้างราจากเรื่องนี้ไปนานแล้วทำให้รู้สึกเหงามากการที่เราได้ออกมามันก็รู้สึกว่าเราได้อยู่ด้วยกันละถึงแม้ว่าเราจะต้องรักษาระยะห่างระหว่างกันเพื่ออะไรเป็นการห่างอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหตุผลที่2นะคะก่อนหน้านี้มินเพิ่งไปดูสารคดีเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟสายมรณะมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยสนุกน่าจะมีประโยชน์เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปด้วยกันกับขบวนรถไฟธนบุรีน้ำตกที่ส่วนหนึ่งคือทางรถไฟสายมรณะเส้นทางรถไฟสายมรณะนี้นะคะไม่ได้เริ่มต้นที่สถานีธนบุรีแต่ว่าเริ่มต้นที่ชุมทางหนองประดุกจังหวัดราชบุรีค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้ามาที่เมืองกาญจนบุรีข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ออกทางตะวันตกผ่านด่านเจดีย์3 องค์ก่อนที่จะเข้าไปในพม่าโดยมีระยะทางประมาณ415 กิโลเมตรเส้นทางรถไฟสายนี้สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2สร้างโดยญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จากไทยเนี่ยเข้าไปสู่พม่าเพื่อไปช่วยเหลือกองทัพของตัวเองที่กำลังสู้กับอังกฤษเหตุผลหลักที่ญี่ปุ่นเนี่ยเลือกจะสร้างทางรถไฟแทนที่จะไปทางเรือนะคะเป็นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าทัพเรือเนี่ยเขาสู้กับทัพเรือของอังกฤษไม่ได้ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีกรมทหารทางรถไฟเลยอ่ะเขาเชี่ยวชาญการลงทางรถไฟมากดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างทางรถไฟค่ะทางญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะทำการบ้านมาดีมากๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยก็เลยได้รู้มาว่าการรบระหว่างไทยแล้วก็พม่าเนี่ยทั้งหมด44 ครั้งนะคะ17 ครั้งเลยเขาจะใช้เส้นทางผ่านด่านเจดีย์3 องค์ค่ะเขาก็เลยตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดแต่หารู้ไหมนะคะว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่โหดที่สุดเพราะเราต้องนึกภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาตะนาวศรีมีแม่น้ำหลายสายเยอะแยะไปหมดมีนักวิจัยชาวอังกฤษเข้ามาดูเส้นทางนี้แล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องสร้างภายในเวลา 6-8 ปีแต่ญี่ปุ่นสร้างเสร็จภายในเวลา1 ปีค่ะนั่นหมายความว่าต้องใช้แรงงานและเฉลิมศึกเป็นจำนวนมากนะก็เลยทำให้เส้นทางรถไฟสายเนี้ยเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่แพงที่สุดในโลกค่ะไม่ได้แพงด้วยตัวเงินนะแต่แพงด้วยจำนวนชีวิตที่เสียไปค่ะเดี๋ยวพอไปถึงตรงราชบุรีนะคะตรงชุมทางหนองประดุกและเดี๋ยวพิมจะเล่าให้ฟังถึงชีวิตของเฉลยที่นั่นค่ะคือมันเกินที่เราคิดไปมากเด็กๆมาฟังกันค่ะผู้ใหญ่ก็ฟังได้นะคะสนุกมากค่ะเป็นความสนุกแบบเศร้าๆอะค่ะอีก2 สถานีก็จะเป็นชุมทางหนองปลาดุกค่ะพอได้รู้ประวัติศาสตร์แล้วเริ่มมาสังเกตจะรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยสนุกขึ้นเลยค่ะ
ต้นของทางรถไฟสายมรณะนะคือทางญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่เขารีบมากถูกไหมคะเขาก็ไปเอาเฉลยศึกมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพทย์เป็นวิศวกรชาวอังกฤษชาวออสเตรเลียประมาณ 60,000 กว่าคนนะคะแล้วก็ไปรวบรวมแรงงานชาวเอเชียอย่างจีนเวียดนามพม่าอินโดมาเลอินเดียรวมกันทั้งไทยด้วยค่ะประมาณ 300,000 คนสภาพการทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างหนักหน่วงมากนะเขาต้องทำงาน7 วันต่อสัปดาห์ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดนะคะถึงเป็นแผลก็ต้องทำจนบางทีแผลติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตก็มีนะคะส่วนสภาพความเป็นอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากสภาพการทำงานนะคะส่วนใหญ่เฉลยศึกที่มาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเสื้อผ้าชุดเดียวแล้วก็รองเท้าคู่เดียวนะถ้าสมมติเสื้อผ้าขาดก็แก้ผ้าค่ะหรือบางทีก็ใช้ผ้าเตี่ยวในการนุ่งแทนอาหารการกินเนี่ยมีแค่ข้าวโรยเกลือทำให้หลายๆคนขาดสารอาหารแล้วก็สู้ผอมสรุปรวมๆแล้วนะคะก็มีผู้เสียชีวิตจากการสร้างรถไฟสายนี้ค่ะเป็นแสนคนเลยค่ะก็เดี๋ยวจะมาลองสังเกตเส้นทางดูนะคะเราจะมาลองพยายามจินตนาการภาพกันว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะย้ายที่นั่งค่ะเพราะว่ามันมีตู้ไม้ด้วยมาเที่ยวเหรอคะอ๋อโอเคมาเที่ยวเหมือนกันค่ะเที่ยวให้สนุกค่ะมุ่งหน้าสู่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะกาญจนบุรีตอนนี้นะคะมาถึงแล้วจุดจอดขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะก็จะมีคนขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วค่ะความเดือดก็คือว่านึกว่าลงจากสะพานปุ๊บเขาจะมีจุดจอดค่ะไม่มีจุดจอดฉันจะไปที่ไหนไปเขาปูนอะไรจะมีน้องเขามารับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควตอนนี้น้องโทรมาบอกพี่อยู่ไหนบอกข้ามสะพานมาแล้วแกนั่งเลยป้ายค่ะฮัลโหลแกฉันต้องไปลงที่ไหนวังเย็นเหรอไปวังเย็นเร็วรีบขับมาเร็วเราเพิ่งมาค้นพบว่าลืมกดอัดตอนอยู่บนสะพานค่ะดีมาดียังมาอย่างสวยจบอย่างมิ้นท์แหละลาออกจากการเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวนี่นี่คือภูเขาที่เขาต้องจอดนะคะนี่คือแม่น้ำแควใหญ่นะคะถึงแล้วค่ะลงที่วังเย็นค่ะผิดแผนไปป้ายหนึ่งนะคะมีรถมารับไหมคะมีรถมารับไหมมีรถมารับมั้งคะเขามีมอเตอร์ไซค์ไหมคะมีรถยนต์อ่ะอ๋อนั่นแหละค่ะเดี๋ยวหนูรอค่ะคนมารับค่ะนั่นรับจุงแล้วจะไปโฉบเรานั่งพักก่อนนะคะรถมาถูกครับเขาบอกว่าเขาตามทางรถไฟมาค่ะแป๊บนึงนะคะตอนที่คุณมาเส้นไหนครับอ๋อลงมาใช่ไหมนะอ๋อนั่นไงขอบคุณนะคะครับผมโอ้ยเดินทางโชคดีครับขอบคุณมากค่ะแม่น้ำแควไม่ใช่เหรอพี่ใช่ทำไมมาเจอกันที่เนี่ยหลังจากนี้นะคะทุกคนมิ้นจะกลับไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควและจะไปเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจต่อให้ฟังที่นั่นนะคะถือว่าเมื่อกี้เข้าช่วงเบรกแบบอีหยังวะของมิ้นแล้วกันนะไปเร็วหลังจากความอีหยังวามากมายนะคะมินก็มายืนบนสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วค่ะคือสะพานแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดนะในเส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะด้วยความที่เขาต้องเร่งสร้างกันมากเนี่ยเขาก็เลยให้เฉลยศึกแล้วก็คนงานเนี่ยทำงานอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนค่ะโดยสะพานแห่งนี้นะคะสร้างเสร็จในปี 2486 ค่ะแต่ว่าในปี 2487 ก็ถูกฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดปุ้มสะพานหักกลางเลยค่ะแล้วพอหลังจากนั้น 2488 ญี่ปุ่นก็พ่ายแพ้ยอมประกาศแพ้สงครามนะคะ
ในปีถัดมาเนี่ยทางอังกฤษเนี่ยก็ได้ยึดเส้นทางรถไฟสายมรณะนี้นะคะและในปีต่อมารัฐบาลไทยเขาก็ซื้อแล้วก็บูรณะค่ะโดยรัฐบาลไทยนะคะซื้อไปในราคา50 ล้านบาทในขณะที่การบูรณะนะคะก็ทำไปเพียงแค่ประมาณ77 กิโลเมตรเท่านั้นนะจากสถานีตรงหนองประดุกจนถึงสถานีน้ำตกเท่านั้นเองค่ะไม่น่าเชื่อว่าสะพานแห่งนี้นะคะได้รับการเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพค่ะที่เป็นแบบนี้ก็คงเป็นเพราะว่าท่ามกลางเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่ค่ะเดี๋ยวจะไปเล่าต่อตรงแถวถ้ำกระแสนะซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟ400 เมตรเรียบริมหน้าผาอย่างนี้เลยค่ะเขาบอกว่าสวยมากนะคะตอนนี้มิ้นจะขอมาถ่ายรูปแล้วหลังจากนั้นก็จะไปกินผัดไทยร้านซุนเฮงค่ะมิ้นลืมเล่าให้ฟังจริงๆร้านซุนเฮงเนี่ยเปิดมาประมาณ70 ปีเมนูเด็ดก็คือผัดไทยไร้เส้นเท่านี้แหละค่ะจบเอาผัดไทยไม่ใส่เส้นทอดมันปลากาย ผัดจอปูขนมปังไข่ต้มยำปลาคัง งั้นเอากระเพาะปลาผัดแห้งค่ะโอ้โหอะไรคะเนี่ย มากี่คนเนี่ย มา3 คนไงดูสิคะทอดมันค่ะเนื้อมันหนึบอร่อยมากเลยอะนุ่มกรึบเลยกระเพาะปลาผัดแห้งตูหมึกนี่นะคะทุกคนโอ้ร้อนไม่เป็นไรเก็บกินห้ามไม่เห็นอร่อยมากเลยอ่ะเขาผัดแบบหอมกระทะมากไม่มีอะไรที่ทอดนานเกินไปเลยมันกำลังแบบพอดีอ่ะทุกอย่างมันนุ่มอยู่ในปากมันมาเจอผมว่าผัดไทยมาแล้วนะคะไม่ต้องปรุงออนพอยต์สิ่งที่ควรมีในผัดไทยก็คืออันเนี้ยละนี่นะคะคือผัดไทยไร้เส้นค่ะมันเหมือนแบบเอาเครื่องปรุงเนื้อสัตว์ทั้งหมดนะทั้งหมูไก่กุ้งทะเลเนี่ยนะคะไปเหมือนแบบให้มันสะดุ้งกระทะไข่อะค่ะโหมันดูนัวมากเดี๋ยวมิ้นขอตัวรีบกินทุกอย่างให้หมดก่อนเพราะเดี๋ยวต้องรีบไปที่ถ้ำกระแสเดี๋ยวไม่ทันรถไฟตอนนี้นะคะเราอยู่บนทางรถไฟตรงบริเวณถ้ำกระแสนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่สำคัญค่ะมันทำให้เห็นเลยว่า there is will there is way ค่ะแปลว่าถ้ามีความตั้งใจและความมุ่งมั่นนะจะทำได้สำเร็จนะคะความยากของการก่อสร้างเส้นทางตรงนี้นะคะก็สังเกตว่าฝั่งนี้นะคือภูเขาหินขนาดใหญ่ซึ่งจะเจาะผ่านไม่ได้แน่นอนนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือแม่น้ำแควน้อยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากการสร้างเรียบหน้าผานี้ไปนะคะเส้นทางตรงนี้นะคะจะเป็นความยาว400 เมตรเกาะไปตามภูเขาอะพื้นที่หลายส่วนเนี่ยต้องข้ามเหวนะคะทำให้มีเฉลยศึกแรงงานเนี่ยเสียชีวิตไปเป็นพันคนเลยนะคะท่ามกลางความโหดร้ายเนี่ยก็จะมีชื่อของคุณคนหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณบุญผ่องค่ะคุณบุญผ่องเนี่ยนะคะเขาเป็นเทศมนตรีของเมืองกาญจนบุรีค่ะและเขาเนี่ยมีความสามารถด้านภาษาเปิดร้านขายของอะไรอยู่แล้วแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปส่งของที่ค่ายของเฉลยทางเฉลยเนี่ยรู้ว่าคุณบุญผ่องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าชีวิตเขาลำบากยังไงทางคุณบุญผ่องเขาก็เลยตัดสินใจช่วยนะคะคือทุกครั้งที่มีการส่งเสบียงไปยังค่ายเฉลยเนี่ยเขาก็จะแอบซ่อนอาหารเงินซ่อนยารักษาโรคแล้วของใช้จำเป็นต่างๆไปให้หลายๆครั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นลูกสาวโดยที่เป็นคนเอาเข้าไปอาจจะคิดว่าไม่เสี่ยงแต่จริงๆแล้วเสี่ยงมากถ้าสมมติว่าจับได้ขึ้นมาปุ๊บอาจจะถูกฆ่าเลยก็ได้ค่ะคุณผ่องก็ช่วยคนเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะคะจนกระทั่งจบสงครามเนี่ยก็ยังมีการติดต่อมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะหลังสงครามเนี่ยคุณบุญผ่องนะเขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะจากควีนอลิซาเบธที่2เลยนะแล้วตอนที่ควีนอลิซาเบธมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็ได้เชิญครอบครัวคุณบุญผ่องไปรับประทานอาหารด้วยค่ะเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษสงครามค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวดีๆท่ามกลางสิ่งที่หลายคนจะมองว่ามันมีแต่ความโหดร้ายไปหมดเนาะรถไฟกำลังจะมาแล้วค่ะ
ท้ายนะคะสิ่งที่มิ้นได้เรียนรู้นะแล้วก็ได้มาตามรอยเส้นทางรถไฟสายมรณะในครั้งนี้นะมันก็เหมือนกับทุกๆมุมบนโลกใบนี้ไม่ว่าที่ไหนมันก็จะมีเรื่องราวดำมืดแต่ในความดำมืดและมืดมนนั้นน่ะถ้าเรามองดีๆเราก็จะพบแสงสว่างอยู่เสมอเหมือนเรื่องราวของคุณบุญผ่องค่ะในปัจจุบันนะกับเจ้าไวรัสโควิดเนี่ยค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากเนอะมันทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุนเลยล่ะมันทำให้มินเดินทางไม่ได้มันทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์หายไปแต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นเรื่องราวมากมายที่มันช่างน่ารักและทำให้ยิ้มได้ที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลาอันยากลำบากนี้นะคะดังนั้นจริงการออกมาเดินทางในครั้งนี้นะนอกจากก็เพื่อตัวเองแล้วล่ะอีกมุมหนึ่งก็คือเพื่อที่ว่าการออกมากินมาใช้มาเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะจะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออะไรบางอย่างได้บ้างหรืออย่างน้อยก็เป็นกำลังใจเนาะก็หวังว่าเราได้เห็นการเดินทางแบบนี้นะคะไม่ใช่จากมินและจากคนอื่นๆด้วยนะคะแต่ก็ขอให้เป็นการเดินทางแบบที่ห่างอยู่ด้วยกันค่ะ distancing together เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะมินจะไปสังขละบุรีละก็รอติดตามนะคะขอไปขึ้นรถกันค่ะบ๊ายบาย